สวัสดีครับนักเรียนคลิปนี้นะครับมาพบกับคุณครูป้อมนะครับโดยคุณครูป้อมนะครับจะมาสอนเกี่ยวกับการใส่เสียงให้กับตัวละครนั่นเองนะครับก่อนอื่นที่เราจะมาเริ่มการใส่เสียงเนี่ยเราจะต้องมีตัวละครในความคิดของเรานะครับโดยการเข้าไปเลือกที่สปรายนะครับเข้าไปนะครับคุณครูใช้ในโหมดของเป็นสัตว์นะครับจากนั้นคุณครูก็มาไล่เลือกนะครับว่าคุณครูจะเอาเสียงของอะไรนะครับในที่นี้คุณครูขอใช้เสียงของชิคนะครับหรือว่าลูกไก่นั่นเองพอเข้ามาหน้านี้นะครับพอได้มาแล้วก็จะเห็นเป็นเจ้าตัวละครนะครับมีทั้งหมด2ตัวใช่ไหมครับจากนั้นคุณครูแค่อยากได้1ตัวละครนั่นเองคือลูกไก่ของคุณครูก็แค่มาลบเจ้าตัวละครตัวแรกนะครับทิ้งไปนะครับจากนั้นเรามาดูที่เสียงนะครับและฟังเสียงของเจ้าลูกไก่ของเรานะครับว่าเป็นเสียงของมันหรือไม่นี่นะครับก็จะเป็นเสียงของเจ้าลูกไก่นั่นเองนะครับถ้าสมมติว่าตรงนี้ไม่ใช่เป็นเสียงลูกไก่นะครับเราสามารถที่จะนำเสียงลูกไก่นี้เข้ามาได้นะครับโดยการเลือกเสียงนั่นเองตรงนี้นะครับเข้าไปแล้วก็เลือกในโหมดของสัตว์นะครับจากนั้นเรามาเลือกตรงชื่อของชิปนะครับตรงนี้นะครับตัวนี้หลายอย่างก็จะเหมือนกันนะครับนี่นะครับถ้าของคนไหนไม่มีนะครับสามารถนำเข้ามาได้นะครับในที่นี้ของครูมีอยู่แล้วนะครับเรามาขั้นต่อไปนะครับก็เป็นการเพิ่มบล็อกนะครับในการเรียกเสียงนั่นเองนะครับก่อนอื่นเรามาที่บล็อกของเหตุการณ์นะครับเลือกเมื่อตัวละครนี้ถูกคลิกนะครับจะให้เล่นเสียงนะครับเสียงลูกไก่นะครับหรือว่าชิปนั่นเองนะครับเราลองกดเล่นนะครับก็จะขึ้นมาให้เรานะครับนี่นะครับก็จะขึ้นมาให้นะครับถ้านักเรียนคนไหนนะครับสนใจที่จะเลือกตัวละครอื่นๆนะครับนักเรียนสามารถที่จะเข้าไปเลือกให้ตรงกับเสียงของเจ้าตัวละครนั้นๆได้นะครับในคลิปนี้นะครับคุณครูขอจบการสอนไว้เพียงเท่านี้นะครับ